ยไหมคะเวลามองของรอบตัวแล้วคิดว่าเราน่าจะทำเองได้นะแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้อย่างที่รองแก้วเนี่ยเราทำเองนะคะทำไว้นานแล้วตอนนั้นเพิ่งหัดปั้นโมเดลใหม่ๆเลยอันนี้ก็ปิ้นด้วยวัสดุ PETG ง่ายๆเลยชิ้นเดียวโดดๆนะคะเราว่ามันก็ใช้ได้แหละแต่มันดูจืดเป็นนิดนึงพออยู่กับโต๊ะแล้วมันก็กลืนกันไปเป็นหมดเลยเราไม่ได้อยากออกแบบของใหม่แต่ว่าเราอยากออกแบบอันเดิมให้มันดูดีกว่านี้ให้มันสวยกว่านี้ฟังดูง่ายใช่ไหมคะเราก็เริ่มสเก็ตก่อนเราก็วาดหลายแบบนะอย่างพวกทรงเลขาคณิตทรงที่มันซ้ำๆกันเป็นแพทเทิร์นรู้สึกว่ามันแข็งไปนะคะเราอยากได้ทรงที่มันมีความโค้งมีความอ่อนโยนดูนุ่มจนมาลงตัวที่ลายนี้ค่ะเป็นลายดอกไม้พอสเก็ตได้แล้วเนี่ยเราก็เอาเข้าในโปรแกรม3มิติอย่าง Blender เลยค่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยมันเป็น PETG อย่างเดียวใช่ไหมคะพอวางที่โต๊ะเนี่ยมันก็จะมีความลื่นนิดนึงนะคะเพราะว่ามันไม่มีความหนืดพอเราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยคำถามสำคัญคือแล้วเราจะพิมพ์ยังไงให้มันออกมาเหมือนที่ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้เราใช้ Bamboo Lab A1 ค่ะซึ่งเป็นเครื่องรุ่นเริ่มต้นที่มีหัวพิมพ์1หัวถ้าต้องพิมพ์2วัสดุในชิ้นงานเดียวกันแต่ละวัสดุก็ใช้อุณหภูมิต่างกันทำให้มีโอกาสที่หัวพิมพ์จะอุดตันได้ง่ายกว่าค่ะแต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้ X2D ที่มี2หัวพิมพ์แยกกันแล้วแต่ละหัวพิมพ์สามารถพิมพ์วัสดุของตัวเองได้เลยค่ะจะใช้หัวที่2สำหรับวัสดุซัพพอร์ตหรือว่าจะแยกวัสดุคนละชนิดก็จะใช้งานได้สะดวกกว่าค่ะฟังดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะทำของชิ้นนี้สำเร็จและง่ายใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะมันซับซ้อนกว่านั้น3D ในคอมเนี่ยทุกอย่างดูสวยงามสมจริงสมเหตุสมผลนะคะแต่พอปริ้นจริงแล้วมันเกิดปัญหาค่ะอันนี้เป็นลายแรกที่เราทำค่ะออกแบบใน Blender ทุกอย่างแล้วเราก็ทำให้มันมีการโค้งแบบนี้นะคะแต่พอปริ้นจริงก็กลับไม่ได้แบบนี้เลยค่ะอันนี้คือชิ้นที่2ค่ะเราออกแบบด้วยการใช้เคิร์ฟในการปั้นกลีบดอกไม้ค่ะแล้วเราก็จะแยกแมททีเรียลการปริ้นค่ะตัว PLA จะเป็นสีเหลืองและสีขาวนะคะส่วนสีเขียวเนี่ยเป็น TPU for AMS ค่ะซึ่งเราเนี่ยใช้หัวที่2ในการปริ้นเพราะมันจะช่วยประหยัดเวลาในการปริ้นค่ะเวลาที่สลับแมททีเรียลเนี่ยจะได้น้อยลงลายได้แล้วนะคะก็คือลายนี้เป็นอันแรกที่ปามทำดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ก็มีลูกเล่นมานิดนึงก็คือเรื่องสีแต่ปรากฏว่าตัว Material ของ PLA อะค่ะมันไม่ได้ติดกับ TPU เลยมันหลุดออกมาตอนปั๊มดึงออกมาจากฐานอะก็เลยต้องกลับไปแก้โมเดลใหม่เราจะต้องสอดแทรก Material ที่1เข้าไปอยู่ในชั้นของ Material ที่2ด้วยเพื่อให้มันล็อกกันเองแบบอย่างเงี้ยแบบล็อกแบบนี้เราก็ลองผิดลองถูกหลายรอบอยู่นะอันนี้คืออันแรกอันที่2อยากเปลี่ยนรูปทรงนะคะให้ใช้ตัวกลีบดอกไม้เลยดีกว่าเป็นทรงเอาท์ไลน์เส้นขอบแบบนี้แต่ทำไปทำมานะคะโมเดลที่เราแก้เนี่ยเราไม่ได้เช็คด้านหลังค่ะปรากฏว่ามันไม่มีอะไรรองรับที่พื้นนะคะทำให้มีโอกาสที่จะหลุดออกมาแบบนี้ได้ง่ายมากเห็นไหมไม่เวิร์กที่รองแก้วแบบนี้ไม่เวิร์กใช้งานแล้วแบบหลุดก็ไม่ใช่ละอันนี้คืออันที่3นะคะเราใช้ลายเดิมแล้วก็เปลี่ยนให้เอาท์ไลน์เนี่ยเป็นจากที่เป็นโล่งๆแบบนี้เป็นแบบเต็มแบบนี้ค่ะซึ่งดีขึ้นแต่ด้วยความหนาของมันเนี่ยไม่พอนะคะที่จะทำให้2วัสดุซ้อนทับกันด้วยนะคะก็เลยแก้แบบอีกค่ะเป็นแบบนี้อันนี้บางว่ามันดูดีขึ้นเส้นขอบที่แยกกลีบดอกไม้ดูชัดเจนขึ้นและดูน่ารักขึ้นและปามก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะเพื่อให้สีมันจัดจ้านมากขึ้นตัวของ
สีเขียวอะค่ะมันสูงเกินไปมันดูแล้วมันตันๆนะคะปาล์มก็เลยแก้แบบอีกด้วยการลดมันลงมานี่คือ Final Product ล่าสุดท้ายที่ปาล์มทำออกมาในโปรเจกต์นี้นะคะก็กลายเป็นที่รองแก้วรูปกลีบดอกไม้โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ฟังดูเหมือนจะเป็นแค่ทำที่รองแก้วใช่ไหมคะแต่สำหรับปาล์มเนี่ยปาล์มรู้สึกว่ามันทำให้ปาล์มได้ทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบในวันแรกที่เริ่มโปรเจกต์นี้ปาล์มก็ถามตัวเองนะว่าถ้าปาล์มออกแบบปาล์มจะทำของออกมาจริงๆได้ไหมและนี่ก็คือคำตอบค่ะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% น่ะแต่มันคือก้าวแรกที่ทำให้เรารู้ว่าของใช้ในบ้านเราอะเราออกแบบและเราทำเองได้นะด้วยการที่ลองผิดลองถูกแก้ไขนั่นนี่นู่นและใครที่อยากพิมพ์ตัวที่รองแก้วนี้นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ใน Maker World ค่ะเดี๋ยวปาล์มแปะลิงก์ใน description ข้างล่างก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่กับปาล์ม Journey ค่ะ